ก็สวัสดีสมาชิกทุกคนนะเพื่อนกูโดนตัวปั่นเหยียดก็ไม่เดียวนะก็มาชมกันในเรากันนี้นั่นนะบึกหน้าจุกดวงกับผมแล้วก็ลุ้นเบิ้ลได้ทุกทัวนะพี่นะเสือนกผมตรงเนือนครับผมน้ำมีปัญหาได้ตักบันเขี้ยมาผมเลยน้ำนายยินดีเกี่ยมาจะเมื่อกับผมรับประกันผู้เปล่งเสียไปโดยสิป้ามันไม่ลงนกแต่ว่าทั้งน้ำนายตนกไปถึงใครไม่บ่ายเจงผมก่อนน้ำนายตายทีหลังผมปวดเกมไม่นะพี่นะก็สวัสดีทุกคนนกกูโดนตัวปั่นเหยียดนะชมกันได้หลายคืนนี้เวลา19 นาฬิกาเหมือนเดิมนะจุกดวงมึกหน้าน้ำนั่นการดุนเบิ้ลได้ตัวครับผมน้ำนั่นแต่มันเบิ้ลกี่ทีแต่ผมบอกไปแล้วไปเดียวผมไม่เพิ่มน้ำนะดุนเบิ้ลได้ตัวเดินนกผมน้ำนะจุกดวงมึกหน้าน้ำนั่นเข้ามาชมกันได้เราคืนนี้น้ำนั่นนกอุดรต่อปั่นเหยียดครับผมรับประกันผู้เปล่งเสียไปโดยชิบ้ามันไม่ลงนกไทยว่างในทางน้ำนั่นข้อสวัสดีสมาชิกทุกคนนะมีปัญหาอะไรตักปั่นเขี้ยวมาผมได้เลยน้ำนะผมยินดีเคลมายเสมอครับเข้ามาชมกันได้เราคืนนี้เวลา19 นาฬิกาวิดีขาเหมือนเดิมนะขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนน้ำไม่สื่อก็ไม่ปีก็โรงอย่าไปเต้นน้ำขอบคุณมากครับผม